สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้อยู่กับพี่พิชนะคะชื่อพี่พิชยาหรือเจนพัฒนาชื่อเต็มและชื่อย่อยคือพี่พิชแล้วก็วันเนี้ยพี่อยากจะมาใช้เวลานี้คุยกับน้องๆทุกคนเกี่ยวกับเรื่องตัวเองก็คือกับ past present กับ future ของพี่นะแล้วมาเริ่มกันกับเรื่อง past ตอนเนี้ยพี่ขอเล่าอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับพี่ก็แล้วกันก็คือพี่จริงๆเป็นคนหาดใหญ่เกิดมาก็คือเริ่มตั้งแต่หาดใหญ่เลยตั้งแต่พี่อยู่ในอนุบาลจนถึงอนุบาล3แล้วตอนป .1 เนี่ยพี่ย้ายไปสิงคโปร์ไปเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงม .6 เลยแล้วตอนม .6 อ่ะพี่ตัดสินใจกลับมาไทยก็คือกลับมาเรียนที่ธรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์โปรแกรมอินเตอร์มา2 ปีแล้วพี่ย้ายมาตอนเนี้ยที่อยู่ฮ่องกงมหาลัย HKUST นะแล้วก็ตอนเนี้ยน้องๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่พีชย้ายมาจากธรรมศาสตร์มาฮ่องกงอย่างเงี้ยทำได้ไงแล้วก็ทำไมด้วยจริงๆพี่อยากเล่าคร่าวๆก็คือจริงๆแล้วตอนนั้นอะที่พี่ตัดสินใจกับคุณแม่จากสิงคโปร์พี่คิดว่าตอนที่พี่อยู่ที่ฮ่องกงอะพี่สามารถเปิดโลกได้มากกว้างขึ้นแล้วก็กับการที่พี่กลับไปอยู่ที่ไทยมา2 ปีเพื่อจะเข้าใจประเทศเรามากขึ้นมันคือจะช่วยอะไรที่สำหรับเข้าใจพี่เองแล้วก็เข้าใจตัวประเทศของเราด้วยตอนเนี้ยก็มาคุยกับเรื่อง present นะว่าทำไมพี่มาตรงนี้เลือกมหาลัยนี้ไม่ใช่อาจจะมาหาอะไรอื่นในฮ่องกงแล้วอาจจะทำไมที่พี่คิดว่าประสบการณ์ตอนเนี้ยที่พี่มีอ่ะมันค่อนข้างจะสนุกก็คือเริ่มกับทำไมพี่เลือกมหาลัยเนี้ยตอนแรกอ่ะก็พูดตรงๆว่าพี่ก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่ามหาลัยเนี้ยจะเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดแต่จริงๆตอนเวลาพี่แบบ background research แล้วเนี่ยจริงๆมหาลัยเนี้ยคือที่1ในอันดับโลกที่จะเป็นแบบ world's best young university แล้วก็ใน ranking ที่น้องๆรู้จัก ก็คือแบบ QS ranking Times Higher Education อย่างเงี้ยจริงๆมหาลัยเนี่ยคือท็อป5ในเอเชียเลยสู้เท่ากับสิงคโปร์ได้แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับมหาลัยพวกเราที่ในไทยอ่ะคือมหาลัยนี้แต่ดังกว่าเยอะแล้วก็อันดับดีกว่าเยอะก็คือพี่ก็เลยเลือกมหาลัยนี้เพราะว่าอย่างแรกใช่ปะพี่จะเป็นสาย business ก็คือสาย econ ตอนที่พี่เลือกเนี่ยมหาลัยนี้ ranking สำหรับ econ ดีมากแล้วก็ในด้านของแบบ science tech คือแบบอันดับดีที่สุดในเอเชียเลยซึ่งพี่รู้สึกว่าตอนเนี้ยโลกของเราอ่ะมันคือการที่มันจะมาจากแบบไม่ใช่แค่ต้องเข้าใจอีคอนใช่ปะแต่ต้องเข้าใจอีคอนที่มีกับ Science and Tech เข้าไปในด้วยแล้วมันเป็นการที่เราสามารถ combine ทั้ง2 อย่างเนี่ยมาด้วยกันพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดพี่มามหาลัยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ทำให้พี่แบบเก่งในอีคอนน่ะแต่มันมีอะไรที่ทำให้พี่มากกับเหนือกับคนอื่นที่จบจากอีคอนก็คือความรู้ที่เรามีในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆด้วยซ้ำพี่ก็เลยเลือกมหาลัยนี้แล้วตอนนี้ประสบการณ์พี่เป็นยังไงบ้างก็คือเดี๋ยวพี่เล่าก่อนว่าตอนนี้พี่อยู่ในประมาณ2 Civil Society อันแรกก็คือ Traders ที่เกี่ยวกับแบบ Financial Trading การใช้ Economic Data Economic Knowledge มาทำกับ Financial Analysis แบบ Hedging ถ้าเกิดน้องเคยรู้จักก็คือ Hedging แล้วก็ตอนนี้เขาก็สอนพี่เกี่ยวกับพวกแบบการใช้ algorithm มาทำ trading ด้วยแล้วที่2ที่พี่อยู่ก็คือพี่กำลังทำเป็น iOS developer ของแอปพลิเคชันของมหาลัยของพี่ก็คือมหาลัยของพี่ใช่ปะมันจะมีแบบแอปพลิเคชันอันนึงที่มีทั้งใน iOS กับ Google Play ที่น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้เวลาเข้าไปมหาลัยเนี่ยมันชื่อใน USC Think แล้วพี่สามารถได้โอกาสที่เข้าไปเป็น iOS developer ของเขาตอนนี้พี่กำลังเริ่มเรียนแบบ Python coding ใช้ Swift programming language มาโค้ดด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าเกิดพี่อยู่ที่แค่ธรรมศาสตร์พี่ไม่สามารถทำได้แน่นอนอันนี้คือพี่บอกชัวร์ๆเพราะว่าตอนที่พี่อยู่ธรรมศาสตร์พี่รักทุกคนมากแล้วพี่ชอบประสบการณ์มากแต่ว่ามันจะมีความที่มันแบบอาจจะแบบความลิมิเต็ดอันนึงที่เราไม่สามารถได้ก็คือการที่เห็นโลกที่มากกว่าแค่เมืองไทยพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดน้องมาจากตอนที่เรียนอยู่ไทยแล้วเนี่ยแล้วก็มามหาลัยฮ่องกงเลยตรงเนี้ย HKUST มันจะทำให้น้องแบบไป accelerate เลยตอนนี้พี่ก็อยากจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับฟิวเจอร์ของพี่ก็แล้วกันนะว่าทำไมพี่มาตรงเนี้ยมันจะช่วยในด้านของอนาคตของพี่ยังไงอย่างแรกเองอ่ะคือพี่มีแบบคล้ายๆความฝันที่อยากจะเป็นแบบ Governor ของ Bank of Thailand ไงก็คือการที่เราได้เป็นความฝันอย่างเงี้ยเป้าหมายที่พี่เซตเราสามารถทำให้ได้ยังไงมาถึงตรงนี้ได้พี่คิดว่าการที่มาฮ่องกงอ่ะซึ่งเป็นแบบ financial hub อันดับ1ของโลกเลยใช่ปะมันสามารถทำให้พี่มีประสบการณ์ที่เห็นโลกได้มากกว่าแค่เมืองไทยแล้วก็ยกตัวอย่างตอนนี้พี่กำลังสมัคร
แบบ internship ไป Goldman Sachs JP Morgan Morgan Stanley ซึ่งถ้าเกิดเราพูดแล้วเนี่ยในลำดับโลกพวกนี้คือแบบท็อป3 investment bank ในแบบทุกที่ทุกเวลาเลยแล้วไม่ใช่แค่พูดถึงการที่แบบ salary มันสูงมากนะคือแบบแสนอัพอะคือแบบต่อเดือนอะคือแบบแสนอัพหรือ200,000บางครั้งถ้าเกิดน้องที่เก่งๆได้นี่คือแบบ salary ของ investment bank แต่มากกว่านั้นคือประสบการณ์ที่พี่สามารถมาเรียนรู้ด้วยไงคือแบบอยู่ตรงเนี้ยน้องไม่ใช่แค่มาแบบเรียนรู้กับคนที่แบบเฉยๆอะไรอย่างนี้นะแต่น้องคือแบบมาได้เรียนรู้กับแบบคนที่ดีที่สุดในเมืองจีนแบบเมนแลนด์ไชน่าไต้หวันอินโดอินเดียคือน้องได้เรียนรู้กับคนที่เก่งที่สุดของพวกประเทศนั้นที่มาตรงเนี้ยซึ่งถ้าเกิดเราแค่อยู่แค่เมืองไทยใช่ป่ะมันเป็นอะไรที่แบบน้องอาจจะไม่ได้ประสบการณ์นี้ไงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบการที่ได้เรียนรู้ด้วยกันนะแต่การที่น้องได้ build connection กับพวกนี้อ่ะแล้วก็ต่อยอดไปตอนที่น้องจบแล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สามารถ add value ให้น้องได้มากแล้วตอนเนี้ยน้องๆอาจจะถามแบบเราพี่พีชแบบการประสบการณ์เนี่ยมันอาจจะดีมีข้อเสียอะไรบ้างหรือเปล่าพี่ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีแบบข้อเสียแต่จริงๆมันมีทุกอย่างที่มีข้อเสียสามารถแก้ได้ก็บางอย่างถ้าเกิดใครไปค้นกลับบ้านเดี๋ยวเวลากลับบ้านไปค้นเกี่ยวกับมหาลัย HKUSC เนี่ยอาจจะรู้เกี่ยวกับเฮ้ยโลเคชั่นมันอยู่ในแบบภูเขาเฮ้ยมันอยู่ติดทะเลเฮ้ยทำไมต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆพี่อยากบอกว่านั่นไม่ใช่ข้อเสียเลยนะเพราะตอนแรกพี่คิดว่าเฮ้ยข้อเสียมากๆไม่ได้อยู่ในเมืองไปเที่ยวยากมากแต่จริงๆอ่ะมันเป็นข้อดีที่แบบโอ้โหทุกเช้าที่พี่ตื่นมาจะได้เห็นทะเลที่แบบเฮ้ยในมีที่ไหนในโลกบ้างเนี่ยที่แบบมหาลัยเราติดใกล้ทะเลแล้วน้องตื่นขึ้นมามันเหมือนกับแบบมีรีสอร์ทวิวของทะเลอ่ะคิดดูแล้วก็แอร์ตรงเนี้ยแบบแอร์แบบคล้ายๆ atmosphere ตรงนี้ environment อะคือแบบดีมากคือแบบอากาศคือแบบดีมากถ้าเกิดน้องไปในเมืองนะน้องจะรู้สึกแบบบางครั้งจะอึดอัดเพราะว่าตึกมันค่อนข้างแคบแล้วฮ่องกงมันค่อนข้างแคบไงแต่น้องมาตรงนี้มันกับรู้สึกแบบโหแบบอยู่ในแบบ magic forest อะไรเงี้ยเนี่ยที่แบบทำให้ตัวเองแบบชื่นใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็นอกจากนั้นพี่อาจจะแบบคนบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยมาฮ่องกงจะเครียดไหมอะพี่แบบหนูไม่ค่อยชอบเครียดจริงๆนะบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยคือความเครียดมันอยู่กับน้องอะคือบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมหาลัยนี้มันอาจจะสเตรสอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆพี่บอกได้เลยว่าเทอมแรกเนี่ยคือการที่เครียดพี่ไม่เครียดก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นพี่เองหรือเปล่านะแต่ว่ามันคือการบริหารว่าเรามาตรงนี้คือเรามามีการเป้าหมายที่มันสำหรับประเทศไทยสำหรับตัวเองสำหรับมุมมองของเด็กไทยที่เราอยากได้อะไรพิเศษจากนี้เราเอากลับไปบ้านแล้วก็ไปใช้เพื่อแบบกลับไปใช้ที่บ้านอะเราไม่ใช่มาตรงนี้มาแข่งกับใครแต่เราเอามาตรงนี้มาเอาอะไรที่ดีที่สุดของตรงนี้เรากลับไปใช้ที่บ้านซึ่งนี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบพี่รู้สึกไม่เครียดเพราะอย่างนี้ซึ่งตอนเนี้ยก็คือพี่ขอจบด้วยว่าทำไมน้องควรจะให้โอกาสมหาลัยนี้อยู่ในเป็น potential top 3 university ที่น้องอยาก consider อันแรกคือ career prospect ว่าตรงเนี้ยสู้ไหนไม่ได้ในแบบไทยเลยเพราะว่าน้องมาตรงเนี้ยจะเปิดโลกกว้างจะได้อยู่กับ financial ที่ดีที่สุดในประเทศดีที่สุดในโลกอันที่2คือการที่น้องมี flexibility ที่ได้เรียนตรงเนี้ยคือพี่เรียน business school แต่ว่าพี่ทำ coding พี่ทำ programming พี่ทำอะไรที่นอกเหนือจากนั้นพี่ตอนนี้กำลังแบบดูแบบrobotics เขาทำยังไงด้วยพี่เพิ่งไปฟัง competition อันนึงมามันคือflexibility ที่ดีมากแล้วอันที่3ใช่ปะพี่อยาก give away กับว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่น้องอาจจะมาฮ่องกงจบจากตรงนี้ไปต่อยอดที่จีนที่ตอนเนี้ยโอกาสของ business มันใหญ่มากๆหรือน้องอาจจะไปต่อยอดที่อเมริกาซึ่งแบบทุกอย่างก็อะไรที่มันสนุกอยู่ตรงนั้นอ่ะอาจจะไปเลือกอเมริกาตอนไป masters ก็ได้แล้วก็มาฮ่องกงตอน undergraduate ก่อนอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่น้องสามารถ consider แล้วซึ่งพี่อยากให้ give away พวกนี้เพราะตอนที่พี่ make decision เนี่ยพี่ใช้พวกนี้ make decision ก็คือแค่นี้นะคะแล้วก็พี่ขอบคุณมากเลยนะที่น้องๆฟังวันนี้บ๊ายบายแล้วก็หวังว่าได้เจอกันนะคะ